สั่งจิตใต้สำนึกภายใน7 วันวันที่ 6ในวันนี้เมื่อเราได้ตระหนักรู้อย่างแท้จริงแล้วว่าเราเกิดมาในโลกนี้ทำไมและจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกระบวนการสั่งจิตใต้สำนึกในวันที่ 6นี้จะเป็นกระบวนการที่เริ่มทำให้เราได้ถ่ายทอดกระบวนการของชีวิตอย่างล้ำลึกสู่จิตใจของเราอย่างง่ายดายโดยที่เราแค่ทำความรู้สึกตัวของเราว่าเราควรคู่ที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เราควรคู่ที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างคนที่มีความรักและความโชคดีจงสั่งจิตแล้วก็บอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่ทุกลมหายใจว่าชีวิตของเรานั้นมันช่างเต็มไปด้วยคุณค่าและความหมายที่ลึกซึ้งสั่งจิตใต้สำนึกกับตัวเองในวันนี้ว่าตั้งแต่นี้ต่อไปชีวิตเราได้บรรลุถึงการค้นพบแล้วนั่นคือการค้นพบดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ค้นพบศักยภาพที่ยอดเยี่ยมที่มีอยู่ในตัวเราค้นพบความปราดเปรื่องความมุ่งมั่นและความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ที่มันได้รับการปลดล็อกแล้วจากหัวใจและจิตใต้สำนึกของเราในวันนี้ให้บอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างกล้าหาญเราจะไม่ใช้ชีวิตอยู่อย่างเข้มแข็งเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างงดงามเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีพลังที่สุดเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างคู่ควรที่เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้อย่างปราณีตอย่างนอบน้อมอย่างงดงามจะมีชีวิตอยู่ทุกลมหายใจด้วยหัวใจที่ผ่องแผ้วด้วยความรู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นช่างมีคุณค่าเสียเหลือเกินมันเป็นชีวิตที่ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับคุณค่าของสิ่งใดได้บนพื้นพิภพนี้บอกกับตัวเองอยู่ทุกขณะจิตว่าชีวิตของเรานั้นล้ำลึกและล้ำเลิศที่สุดทุกลมหายใจของเราเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แข็งแกร่งและพร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆยังไม่หยุดยั้งและไม่ย่อท้อและทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเราก็จะสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหานั้นได้อย่างราบรื่นจะมีจิตวิญญาณและสุขภาพที่แข็งแรงเราจะเป็นพลังและความหวังให้กับผู้คนและเราจะไม่สูญเสีย
รงบันดาลใจหรือความใฝ่ฝันที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่เป้าหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ซึ่งรอคอยเราอยู่เบื้องหน้าวันนี้ทุกย่างก้าวของตัวเราจะเต็มไปด้วยโอกาสและความโชคดีและโอกาสและความโชคดีนี่แหละที่จะดลบันดาลให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้อย่างคู่ควรอย่างคุ้มค่าอย่างยิ่งใหญ่และอย่างมั่งคั่งร่ำรวยเราจึงดึงดูดทรัพย์สมบัติดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ดึงดูดชีวิตที่เต็มไปด้วยความเพียบพร้อมเต็มไปด้วยความรื่นรมย์และเต็มไปด้วยความรู้สึกร่าเริงสนุกสนานท้าทายเข้ามาสู่ชีวิตของเราเราจะปลดปล่อยสิ่งที่ตกค้างในหัวใจของเราให้หมดสิ้นด้วยเสียงหัวเราะด้วยความเมตตาด้วยการให้อภัยได้ด้วยความนอบน้อมเพราะชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ไม่มีเวลาที่จะมาอดครวญหรือว่าอ่อนแอกับสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกท้อแท้หรือทุกข์ทรมานอีกต่อไปวันนี้เราจะมีชีวิตอยู่อย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดเราจะมีชีวิตอยู่อย่างรู้คุณค่าของตัวเราเองทุกๆวินาทีทุกๆนาทีทุกๆชั่วโมงทุกๆวันทุกๆเดือนและทุกๆปีแล้วปีเล่าเวลาทั้งหมดจะถูกถ่ายทอดและค้นพบด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ของตัวเราเองในการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างร่าเริงและอุดมสมบูรณ์นี่แหละคือชีวิตที่เราเป็นผู้เลือกนี่แหละคือชีวิตที่เราได้รับโอกาสที่วิเศษที่สุดจากตัวเราเองจากโลกใบนี้จากจักรวาลลองเชื่อมกระแสจิตอีกครั้งหนึ่งเชื่อมดวงวิญญาณของเราอีกครั้งเชื่อมความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ของเราอีกครั้งแล้วลองบอกกับตัวเองสิว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรในโลกใบนี้ก่อนที่เราจะจากโลกอันสวยงามแห่งนี้ไปลองฝึกแบบฝึกหัดนี้พร้อมๆกับผมอีกครั้งบอกกับตัวเองเลยตั้งแต่วินาทีนี้บอกกับจิตใจของเราเลยสั่งจิตใต้สำนึกของเราเลยว่าเราจะชื่นชมในชีวิตของเราเราจะมีความสนุกสนานมีความร่าเริงกับชีวิตของเราเราจะใช้ชีวิตของเราด้วยความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมและประทับใจที่สุดเราจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตของเราเราจะเติมเต็มชีวิตของเราเราจะแบ่งปันชีวิตของเราเราจะเสียสละในสิ่งที่เรามีอยู่ให้กับผู้อื่นเราจะแบ่งปันความรักและความอุดมสมบูรณ์ให้กับโลกให้กับคนที่ยากไร้ให้กับคนที่ขาดแคลนแล้วเราจะเต็มไปด้วยความสุขในทุกขณะจิตที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เพราะเราคู่ควรที่จะมีชีวิตอยู่นั้นเช่นนั้นเพราะเราคู่ควรที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่าง
อย่างมีความหมายเพราะเราคู่ควรที่จะชื่นชมในชีวิตของเราและชื่นชมในโลกใบนี้เพราะเราควรคู่ที่จะหลุดพ้นไปจากความยากลำบากหลุดพ้นไปจากความยากจนข้นแค้นหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทรมานหลุดพ้นไปจากความโง่เขลาและหลุดพ้นไปจากความดักดานหลุดพ้นไปจากหัวใจที่ตอมตรงให้รู้สึกกับตัวเองครั้งหนึ่งในความรู้สึกนี้และรู้สึกตามไปว่าบัดนี้หัวใจของเราช่างอิ่มเอมเสียเหลือเกินบัดนี้ของหัวใจของเราช่างมีความสุขเหลือเกินแค่สัมผัสกับความสุขนั้นด้วยหัวใจของเราอย่างแท้จริงในขณะจิตนี้สัมผัสกับความรักและความเมตตาอย่างแท้จริงที่เรามีต่อตัวเราเองขนาดนี้รู้สึกกับมันได้รู้สึกกับหัวใจและดวงวิญญาณนี้ได้รู้สึกกับหัวใจและดวงวิญญาณนี้ได้รู้สึกให้ได้รู้สึกกับตัวเองได้ลองเชื่อมจิตสมาธิกับผมอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับการเชื่อมกระแสจิตของผมกับพวกเราทุกคนด้วยความรักด้วยความศรัทธาที่คุณมีต่อตัวเองด้วยความรู้สึกว่าจิตสำนึกของคุณนั้นมันยิ่งใหญ่เหลือเกินและกระตุ้นจิตใต้สำนึกของคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยความรู้สึกว่าคุณช่างยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่เสียเหลือเกินคุณช่างดีงามและคุณช่างเป็นบุคคลที่แสนวิเศษเสียเหลือเกินคุณรู้สึกถึงความรู้สึกนั้นพร้อมๆกับกระแสจิตที่ผมเชื่อมให้กับพวกเราทุกคนอีกครั้งเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกเข้าไปความรู้สึกที่ล้ำลึกเข้าไปความรู้สึกที่ลึกซึ้งคุณเห็นตัวเองหรือยังล่ะว่าคุณเกิดมาในโลกนี้เพื่อที่จะใช้ชีวิตให้ยอดเยี่ยมที่สุดคุณเห็นตัวเองหรือยังล่ะว่าคุณมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อกระทำในสิ่งที่มีความหมายและมีคุณค่าที่สุดคุณรู้สึกและเห็นตัวเองหรือยังว่านี่คือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่คุณจะบอกกับตัวเองว่าคุณรักและศรัทธากับตัวคุณเองที่สุดคุณรักและชื่นชมชีวิตของคุณมากที่สุดคุณรักและจะทนุถนอมชีวิตของคุณอย่างสุดความสามารถที่สุดคุณรักและจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้อย่างสมบูรณ์และเพียบพร้อมที่สุดดำดิ่งลงไปและรู้สึกกับจิตวิญญาณนั้นยิ่งใหญ่นี้ของคุณอีกครั้งรู้สึกกับจิตวิญญาณนั้นยิ่งใหญ่นี้ของดวงวิญญาณอีกครั้งนึงไม่ว่าใครเขาจะว่าคุณยังไงไม่ว่าใครเขาจะตัดสินคุณแบบไหนและไม่ว่าชีวิตของคุณจะยากลำบากและตกต่ำแค่ไหนในขณะนี้เมื่อคุณได้รับการสัมผัสของกระแสจิตในขณะนี้แล้วขอให้คุณลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งขอให้คุณมีเรี่ยวแรงขึ้นอีกครั้งขอให้คุณค้นหาความหวังและความใฝ่ฝันของชีวิตคุณให้ได้อีกครั้งหนึ่งขอให้คุณปลุกปลอบดวงวิญญาณของคุณอีกครั้งให้ได้ขึ้นมาให้ได้เชื่อมกับกระแสจิตของผมอีกครั้งหนึ่งในขณะนี้ปลุกเร้าดวงวิญญาณของคุณออกมาให้คุณได้สัมผัสถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณที่มันไม่ได้ขาดแคลนที่มันไม่ได้ต่ำต้อยที่มันไม่ได้หมดเรี่ยวแรงหรอกมันแค่ต้องการเวลาที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้งนึงและถึงเวลานี้
คุณจะต้องลุกขึ้นมาให้ได้แล้วลุกขึ้นมาเถอะอย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณจะต้องตรอมตรมหรือพ่ายแพ้ต่อโชคชะตาอีกเลยลุกขึ้นมาให้ได้ลุกขึ้นมาให้ได้ลุกขึ้นมาเถอะลุกขึ้นมาเถอะและเชื่อมกระแสจิตกับผมอีกครั้งในขณะนี้สัญญากับตัวเองว่าคุณจะเป็นคนใหม่คุณจะไม่พ่ายแพ้ต่อเกมชีวิตอีกต่อไปคุณจะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อโชคชะตาของคุณอีกต่อไปสัญญากับตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งบอกกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าคุณพร้อมแล้วที่จะลุกขึ้นมาเพื่อจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างที่คุณใฝ่ฝันคุณพร้อมแล้วที่จะลุกขึ้นมายืนหยัดเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งบอกกับตัวคุณเลยว่าคุณพร้อมแล้วที่จะลิขิตชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นรู้สึกตัวขึ้นว่าคุณได้ตื่นจากความฝันรู้สึกตัวขึ้นว่าคุณได้ตื่นจากฝันร้ายแล้วรู้สึกตัวขึ้นว่าคุณได้ตื่นจากความพ่ายแพ้แล้วตื่นจากความทุกข์ทรมานคุณได้ลืมตาคุณได้ตื่นขึ้นแล้วจริงๆคุณหยิกตัวเองหรือว่าใช้มือแตะหน้าผากลูบคลำตัวคุณเองใบหน้าแก้มทั้งสองข้างของคุณถูกสัมผัสด้วยฝ่ามือทั้งสองข้างหรือจะตีมันก็ได้แล้วก็บอกกับตัวเองตอนนี้พร้อมๆกันฉันตื่นแล้วผมตื่นแล้วเราตื่นแล้วเราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีพลังและมีคุณค่าที่สุดทำตามที่ผมบอกอีกครั้งหนึ่งสัมผัสกับใบหน้าของคุณทั้งสองข้างและทำความรู้สึกกับตัวเองว่าคุณตื่นแล้วคุณตื่นแล้วจริงๆในขณะนี้ไม่ใช่แค่ตื่นเท่านั้นแต่คุณได้ตื่นรู้อย่างแท้จริงคุณได้ตื่นรู้อย่างแท้จริงแล้วบอกตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าฉันได้ตื่นรู้อย่างแท้จริงเราได้ตื่นรู้อย่างแท้จริงแล้วชีวิตของเราจะดำเนินต่อไปบนเส้นทางที่เราเป็นผู้เลือกและพิชิตโชคชะตาสู่ความสุขและความสำเร็จที่เราปรารถนาด้วยตัวเราเองแผ่รัศมีแห่งความรักความสงบความสุขหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอีกครั้งให้สัมผัสกับดวงวิญญาณของคุณอีกครั้งสัมผัสกับหัวใจของคุณอีกครั้งสัมผัสกับจิตวิญญาณของคุณอีกครั้งรู้แล้วใช่ไหมล่ะรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าคุณคือคนที่ใช่ที่ควรคู่ที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างงดงามและยิ่งใหญ่ด้วยตัวคุณเองรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องให้จิตใต้สำนึกอันยิ่งใหญ่ของคุณประกาศศักดิ์ศรีและเจตจำนงของความเป็นวิญญาณและผู้ชนะประกาศศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิอันยิ่งใหญ่ของคุณให้โลกได้รู้อย่าให้ใครต้องมาดูหมิ่นดูแคลนคุณอีกต่อไปอย่าให้คำเยาะเย้ยถากถางมันกลายเป็นความจริงอย่าให้ความรู้สึกอ่อนโยนที่ทำให้คุณกลายเป็นคนอ่อนแอต้องทำให้คุณกลายเป็นคนที่พ่ายแพ้ในเกมชีวิตวันนี้คุณต้องอ่อนโยนแต่ปราดเปรื่องคุณต้องอ่อนโยนแต่ว่าเข้มแข็งคุณต้องอ่อนโยนแต่ต้องมีสติปัญญาที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างกล้าหาญและงดงามเชื่อมกระแสจิตนั้นกับผมอีกครั้งแล้วก็แผ่รัศมีแห่งความรักอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแผ่รัศมีแห่งหัวใจอันยิ่งใหญ่อย่างไม่มีที่สิ้นสุดแผ่ดวงวิญญาณอันยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ของคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและบอกกับตัวเองอย่างที่คุณบอกอย่างที่คุณอยากจะบอกกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าคุณรู้แล้วว่าคุณเกิดมาทำไมบอกกับตัวเองครั้งหนึ่งด้วยเสียงของคุณเองนั่นแหละว่าคุณจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้แบบไหนและบอกกับตัวเองอย่างสุดหัวใจว่าคุณรู้แล้วว่าคุณยิ่งใหญ่และงดงามแค่ไหนบอกกับตัวเองพร้อมๆกันหัวใจและดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่มันกำลังรู้สึกและสั่นสะเทือนอยู่ในขณะนี้อีกครั้งหนึ่งจากหัวใจของคุณบอกออกมาพูดออกมาเปล่งเสียงออกมาแล้วบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขและยิ่งใหญ่ที่สุด
ในโลกใบนี้ขอให้คุณฝึกโปรแกรมนี้ไปเรื่อยๆเมื่อครบ7 วันขอให้คุณทวนในการฝึกโปรแกรมนี้และหากคุณต้องการเพิ่มเติมในการฝึกฝนจิตกับผมโดยตรงผมพร้อมแล้วที่จะถ่ายทอดประสบการณ์และเป็นโค้ชหรือเป็นครูทางจิตให้กับคุณด้วยความรักและความปรารถนาดีจากหัวใจของผมถึงตัวคุณทุกคนที่ได้ฟังและฝึกฝนคลิปชุดนี้